ถ้าวันหนึ่งบริษัทที่ไม่ได้แค่กำลังสร้างเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ยิงสัญญาณลงมาจากอวกาศแต่ยังเป็นบริษัทเดียวกันกับที่กำลังจะพาพวกเราไปตั้งรกรากบนดาวอังคารเนี่ยเปิดโอกาสให้คนทั้งโลกสามารถเข้าไปร่วมเป็นเจ้าของได้มันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นที่จับตามองมากเลยครับ ใช่ค่ะคือโอเคเรามาลองแกะรอยเรื่องนี้กันนะคะจากข้อมูลการเจาะลึกของเราในครั้งนี้ถ้าเรามองข้ามเรื่องราวแนวไซไฟความฝันเฟื่องหรือจรวดหน้าตาเท่ๆไปเนี่ยสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพจำเหล่านั้นมันคือการสร้างระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานหรือแบบเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆก็คือบริษัทการไฟฟ้าหรือบริษัทโทรคมนาคมของโลกอนาคตเลยนะคะใช่ครับ คือถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่เนี่ยการเปลี่ยนผ่านจากจุดประสงค์ดั้งเดิมของการเป็นแค่บริษัทรับจ้างส่งจรวดไปสู่การเป็นโครงสร้างพื้นฐานระดับโลกหรือที่เรียกว่า infrastructure layer คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับการเสนอขายหุ้น IPO เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่การนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์แบบธรรมดานะครับแต่มันถูกประเมินเลยว่าอาจจะเป็นการ IPO ที่มีมูลค่าสูงที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์เศรษฐกิจเคยบันทึกไว้เลยโหยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยครับผมเพราะว่านักลงทุนไม่ได้กำลังจะซื้อหุ้นของบริษัทผลิตจรวดแต่พวกเขากำลังจะซื้อสัดส่วนของสิ่งที่อาจกลายเป็นเศรษฐกิจยุคใหม่ของโลกครับแต่ว่าก่อนที่องค์กรนี้จะกลายมาเป็นโครงสร้างพื้นฐานระดับโลกที่ทรงอิทธิพลแบบนี้ได้พวกเขาต้องผ่านจุดที่แบบเรียกได้ว่าเป็นการเดิมพันที่บ้าบิ่นและเสี่ยงที่สุดมาก่อนนะคะใช่ครับช่วงแรกๆนี่สาหัสมากย้อนกลับไปในปี 2002 เลยค่ะหลังจากที่ผู้ก่อตั้งอย่างอีลอน มัสก์ขายบริษัท PayPal แล้วก็ได้เงินสดมามหาศาลแทนที่จะเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจที่ปลอดภัยเขากลับเอาเงินทั้งหมดเนี้ยมาเดิมพันกับการสร้างบริษัทอวกาศเอกชนซึ่งในยุคนั้นอุตสาหกรรมอวกาศมันถูกผูกขาดโดยรัฐบาลและกองทัพมาตลอดเลยนะคะใช่ครับแทบไม่มีใครเชื่อเลยว่าบริษัทเอกชนจะรอดคือลองนึกภาพนะคะว่าถ้าคนเราเอาเงินเก็บทั้งหมดในชีวิตที่ได้จากธุรกิจที่สำเร็จแล้วไปโยนทิ้งบนโต๊ะรูเล็ตในคาสิโนที่แบบโอกาสชนะแทบจะเป็นศูนย์นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ SpaceX ในช่วงแรกจรวดรุ่นแรกของพวกเขาFalcon 1ระเบิดแล้วระเบิดเล่าเลยระเบิดติดกันถึง3ครั้งเลยครับใช่ค่ะความล้มเหลวแต่ละครั้งมันหมายถึงการเผาเงินทุนทิ้งไปมหาศาลจนกระทั่งมาถึงจุดวิกฤตที่บริษัทเหลือเงินทุนเพียงพอสำหรับการสร้างและยิงจรวดได้อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นคือครั้งนั้นเรียกได้ว่าเป็นการเดิมพันด้วยทุกสิ่งที่มีจริงๆครับแบบถ้าครั้งที่4นี้ระเบิดอีกบริษัทก็จะปิดตัวลงทันทีเลยใช่ไหมคะถูกต้องครับแต่ว่าโชคดีมากที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นการปล่อยจรวดครั้งที่4กลับประสบความสำเร็จครับว้าวและความสำเร็จครั้งนั้นแหละที่นำไปสู่การที่ NASA ตัดสินใจมอบสัญญามูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ให้กับพวกเขาเลยครับเดี๋ยวนะคะแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะคือการที่ NASA เข้ามาช่วยแปลว่าพวกเขาเห็นอะไรบางอย่างที่คนอื่นในตอนนั้นมองไม่เห็นใช่หรือเปล่าคะสิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญเลยครับว่าทำไมหน่วยงานระดับ NASA ถึงยอมจ่ายเงินก้อนนั้นคือมันไม่ใช่เพราะความสงสารแน่ๆครับแต่เป็นเพราะความจำเป็นเชิงกลยุทธ์ด้วยยังไงเหรอคะคือในช่วงเวลานั้นโครงการกระฉวยอวกาศของสหรัฐกำลังจะปลดระวางครับซึ่งหมายความว่าอเมริกาเนี่ยกำลังจะสูญเสียขีดความสามารถในการส่งนักบินอวกาศขึ้นสู่วงโคจรด้วยตัวเองและก็ต้องไปพึ่งพาจรวดของรัสเซียแทนคือตกอยู่ในสถานการณ์ที่บีบบังคับด้วยใช่ครับการที่ SpaceX พิสูจน์ได้ว่าพวกเขาสามารถสร้างจรวดที่ส่งขึ้นสู่วงโคจรได้สำเร็จโดยงบประมาณที่ต่ำกว่ารัฐบาลทำเองหลายเท่าเนี่ยมันคือการพิสูจน์เทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากสัญญาก้อนนั้นก็เลยเป็นเหมือนสะพานเชื่อมที่ทำให้บริษัทหลุดพ้นจากสภาวะเกือบล้มละลายและพลิกโฉมหน้าอุตสาหกรรมไปเลยครับเข้าใจเลยค่ะแล้วเงินทุนจาก NASA ในวันนั้นก็ไม่ได้ถูกนำมาแค่สร้างจรวดแบบเดิมๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะเปล่าเลยครับพวกเขาเอาไปทำสิ่งที่ท้าทายกว่านั้นมากเรียกว่า reusable rocket ซึ่งมันเป็นกุญแจสำคัญที่ปลดล็อกทุกอย่างเลยลองคิดดูนะคะถ้าเราต้องทิ้งเครื่องบินทุกครั้งที่บินข้ามทวีปเสร็จค่าตั๋วเครื่องบินมันจะแพงหูฉี่ขนาดไหนไม่มีใครจ่ายไหวแน่นอนครับใช่ไหมคะอุตสาหกรรมอวกาศในอดีตก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะจรวดราคาแพงลิบหลิ่วถูกใช้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ปล่อยทิ้งลงมหาสมุทรการที่พวกเขาสามารถทำให้บูสเตอร์จรวดบินกลับมาลงจอดบนฐานและเอาไปใช้ใหม่ได้มันคือการทุบต้นทุนแบบแหลกละเอียดเลยสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือการลดต้นทุนด้วยการใช้จรวดซ้ำได้เนี่ยมันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้เกิดโครงการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมอย่าง Starlink ครับStarlink ที่คนพูดถึงกันเยอะๆใช่ไหมคะใช่ครับเพราะถ้ายังต้องใช้จรวดแบบใช้แล้วทิ้ง
การจะส่งดาวเทียมขนาดเล็กจำนวนเป็นพันๆดวง ขึ้นไปลอยในวงโคจรต่ำเพื่อสร้างเครือข่ายเนี่ยย่อมไม่มีทางเป็นไปได้จริงในแง่ของเศรษฐศาสตร์เลยครับต้นทุนมันจะมหาศาลมาก คือมันแพงเกินกว่าจะคุ้มทุนว่างั้นเถอะ ถูกต้องครับ แต่พอนำจรวดกลับมาใช้ซ้ำได้ ต้นทุนการขนส่งมันก็ลดลงจนเข้าใกล้ระดับเชิงพาณิชย์ Starlink ก็เลยกลายเป็นระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมได้ทุกที่บนโลก ไม่ว่าจะเป็นบนเครื่องบิน บนเรือบรรทุกสินค้า หรือแม้แต่ในพื้นที่สงครามและพื้นที่ภัยพิบัติครับ โห ฟังดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้แค่กำลังสร้างรถบรรทุกเพื่อส่งของขึ้นอวกาศแล้วนะคะ แต่กำลังสร้างระบบทางด่วนเชื่อมโลกทั้งใบเอาไว้บนท้องฟ้าเลย เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ ทีนี้โอเคเรามาลองแกะรอยเรื่อง Starlink นี้กันต่ออีกนิดนะคะ คือการสร้างทางด่วนบนท้องฟ้าเนี่ยมันนำไปสู่โมเดลธุรกิจที่เปลี่ยนวงการไปเลยใช่ไหมคะ เพราะโมเดลแบบเดิมคือรับจ้างส่งจรวดได้เงินมาเป็นรอบๆไป ใช่ครับ แบบเดิมรายได้มันคาดเดายากมาก แต่พอเป็น Starlink มันคือธุรกิจแบบระบบสมาชิกหรือ subscription ใช่ไหมคะ มันเหมือนการสร้างรายได้ที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องทุกเดือนหรือ recurring revenue เปรียบเสมือนค่ายมือถือระดับโลกเลย ใช่เลยครับ ทุกครั้งที่มีคนใช้อินเทอร์เน็ตบนเรือสำราญโดรนทหารเชื่อมต่อสัญญาณ หรือสายการบินให้บริการ Wi-Fi ผู้โดยสาร SpaceX ก็กำลังเก็บเงินจากวงโคจรครับ โห แบบนี้มันก็เหมือนเครื่องพิมพ์เงินที่ทำงานอยู่บนอวกาศทุกวินาทีเลยสิคะ ใช่ครับ การเปลี่ยนผ่านจากธุรกิจอุตสาหกรรมหนัก ที่พึ่งพารอบการจ้างงาน มาสู่โมเดลกระแสเงินสดแบบบริษัทเทคเนี่ยคือตัวการสำคัญเลยที่ทำให้ตลาดทุนใน Wall Street ตื่นเต้นกันมาก อือหือ ถึงว่าทำไมทุกคนถึงจับตามองการ IPO กันตาเป็นมันเลยนะคะ ใช่ครับ เพราะนักลงทุนเขาไม่ได้มองแค่สิ่งที่บริษัทเป็นอยู่ในตอนนี้ แต่เขามองไปถึงศักยภาพในอนาคต แหล่งข้อมูลของเรามีการเปรียบเทียบ SpaceX กับ Amazon ในยุคแรก หรือแม้แต่ NVIDIA ในยุคที่ AI กำลังบูมเลยนะครับ เดี๋ยวนะคะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ คือการประเมินมูลค่าระดับล้านดอลลาร์เนี่ย ผู้คนกำลังตาบอดเพราะความตื่นเต้นเกินเหตุหรือเปล่า เป็นข้อสงสัยที่น่าสนใจครับ เพราะว่าพวกเขากำลังตีมูลค่าบริษัทนี้เหมือนเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ ทั้งที่เนื้อแท้แล้วมันคือบริษัทที่ต้องหล่อเหล็ก สร้างฮาร์ดแวร์หนักๆ แถมมีความเสี่ยงสูงมากที่จรวดมูลค่ามหาศาลจะระเบิดเป็นจุดในพริบตาไม่ใช่หรอคะ ครับ ถ้าเรามองในมุมของความเสี่ยงด้านฮาร์ดแวร์เพียวๆ มันก็จริงครับ แต่ Wall Street ไม่ได้มองพวกเขาเป็นแค่ผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ครับ เขามองในฐานะแพลตฟอร์มระดับโลกผูกขาดต่างหาก แพลตฟอร์มผูกขาดยังไงเหรอคะ ลองดู NVIDIA เป็นตัวอย่างครับ ชิปคอมพิวเตอร์ก็คือฮาร์ดแวร์ที่สร้างยากและซับซ้อน แต่เพราะมันเป็นสิ่งที่บริษัท AI ทุกแห่งบนโลกขาดไม่ได้ มูลค่ามันก็เลยพุ่งทะยาน SpaceX ก็เหมือนกันครับ เครือข่ายของพวกเขากำลังกลายเป็นเส้นทางหลักที่อุตสาหกรรมอนาคตต้องพึ่งพาครับ อ๋อ พอพูดถึงอุตสาหกรรมที่ต้องพึ่งพา ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจมากๆ เพราะมีอีกเรื่องที่คนอาจจะไม่ค่อยนึกถึงว่ามันเกี่ยวข้องกัน นั่นก็คือเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นั่นเองค่ะ ใช่ครับ อันนี้เป็นจุดพีคเลย ข้อมูลจากเจาะลึกของเราบอกว่า พลังที่แท้จริงของ AI จะเกิดไม่ได้เลย ถ้าไม่มีโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพบนอวกาศ มาเชื่อมต่อมันเข้ากับโลกแห่งความเป็นจริง ถูกต้องเลยครับ เพราะโลกของ AI ต้องการข้อมูลมหาศาล และต้องการการเชื่อมต่อที่รวดเร็วแบบไร้ความหน่วง หรือที่เรียกว่า low latency ครับ อ่ะฮะ แล้วอวกาศมันช่วยเรื่องนี้ยังไงคะ คือแสงเดินทางผ่านสุญญากาศในอวกาศได้เร็วกว่าผ่านสายไฟเบอร์ออปติกบนโลกนะครับ แล้วดาวเทียมก็สามารถยิงเลเซอร์หากันได้โดยตรง ในอนาคตระบบอย่างรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ หุ่นยนต์ในโรงงาน หรือแม้แต่โดรนเนี่ยมันต้องประมวลผลแบบเรียลไทม์ครับ ซึ่งถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตบนดินมีจุดบอด รถอาจจะชนได้เลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ การขาดการเชื่อมต่อแค่เสี้ยววินาทีก็อันตรายแล้ว SpaceX ก็เลยกำลังจะกลายเป็น backbone หรือกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจ AI ทั่วโลกเลยครับ โห ภาพมันชัดขึ้นมากเลยค่ะ คือ AI ในอนาคตอาจจะไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์เรา แต่วิ่งอยู่เหนือหัวเราผ่านดาวเทียมใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ แล้วเพื่อที่จะรองรับการขยายตัวของเศรษฐกิจ AI ยักษ์ใหญ่นี้ พวกเขาก็เลยจำเป็นต้องมีเครื่องมือที่ทรงพลังกว่าจรวดแบบเดิมๆครับ ซึ่งนั่นก็นำเราไปสู่การพูดถึงจรวดยักษ์ที่ชื่อว่า Starship ใช่ไหมคะ ครับผม Starship คือความพยายามในการสร้างจรวดที่ใหญ่และทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ แต่มันไม่ได้มีดีแค่ใหญ่นะครับ เป้าหมายคือมันต้องลดต้นทุนแบบถล่มทลายด้วย
โดยการทำให้มันนำกลับมาใช้ซ้ำได้แบบ100%ทั้งระบบใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ บินไปกลับมาลงจอดเติมเชื้อเพลิงแล้วบินใหม่ได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเหมือนเครื่องบินพาณิชย์เลย โห ถ้าต้นทุนการเดินทางไปอวกาศมันถูกลงจนเกือบเท่ากับการซื้อตั๋วเครื่องบินข้ามทวีปแบบนี้ รูปแบบการใช้ชีวิตของมนุษย์มันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนคะเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ สิ่งที่เคยเป็นแค่ไซไฟจะกลายเป็นเรื่องจริง ทั้งการสร้างเมืองบนดาวอังคาร การตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนในอวกาศ หรือแม้แต่การทำเหมืองบนดาวเคราะห์น้อย การทำเหมืองดาวเคราะห์น้อยนี่มันหนังไซไฟชัดๆเลยนะคะ ใช่ครับ แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นจริง และใครก็ตามที่ครอบครองระบบขนส่งนี้ ย่อมมีอำนาจมหาศาลในการกุมเศรษฐกิจอวกาศมูลค่านับล้านล้านดอลลาร์ในยุคต่อไปครับ โอเค เรามาลองมองในมุมกลับกันบ้างนะคะ ท่ามกลางภาพอนาคตที่สวยหรูและยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เราเคยเห็นความฝันพังทลายมาแล้วในยุคฟองสบู่ .com ความตื่นเต้นทั้งหมดนี้มันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาที่เกิดจากการเก็งกำไรและรอวันแตก หรือว่ามันมีรากฐานที่จับต้องได้มากกว่านั้นคะ เป็นการตั้งข้อสังเกตที่สำคัญมากครับ ถ้าเราแยกแยะระหว่างความคาดหวังแบบเก็งกำไร กับเทคโนโลยีที่ใช้งานได้จริง เราจะเห็นความต่างครับ ยังไงคะ ในยุค .com หลายบริษัทมีแค่ไอเดีย แล้วก็เข้าตลาดหุ้น แต่ SpaceX มี Starlink ที่มีผู้ใช้งานจริงหลายล้านคน และสร้างรายได้กลับมาเป็นเงินสดจริง ๆ ครับ มันมีปัจจัยพื้นฐานรองรับอยู่ ก็คือมีเงินเข้ากระเป๋าจริงๆ ไม่ได้มีแค่กระดาษแผนธุรกิจ ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องตระหนักถึงความเสี่ยงมหาศาลด้วย Starship ยังต้องเผชิญกับความท้าทายทางวิศวกรรมอีกเยอะ และรัฐบาลมหาอำนาจก็อาจจะเข้ามาแทรกแซงหรือควบคุมเพื่อป้องกันการผูกขาดได้ทุกเมื่อครับ จริงด้วยค่ะ การเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ทำให้พวกเราเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า องค์กรแห่งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของความฝันในการส่งคนไปอวกาศ แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของมนุษยชาติ ครอบคลุมตั้งแต่อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ระบบประสาทของ AI และระบบขนส่งข้ามดาวเคราะห์เลย ใช่ครับ แล้วทำไมเราทุกคนถึงควรใส่ใจเรื่องนี้ ก็เพราะว่าในอนาคตไม่ว่าเราจะใช้อินเทอร์เน็ตทำงาน พึ่งพารถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ หรือแม้แต่เลือกลงทุนในเศรษฐกิจยุคต่อไป ทุกสิ่งเหล่านี้กำลังถูกสร้างและเชื่อมโยงกันอยู่เหนือศีรษะของเราในวงโคจรโลกณวินาทีนี้เลยค่ะ ครับ และก่อนที่เราจะจบการคุยกันวันนี้ มีคำถามหนึ่งที่ผมอยากฝากให้ทุกคนลองไปคิดต่อยอดกันดูครับ อะไรคะ ถ้าวิสัยทัศน์ทั้งหมดนี้สำเร็จจริง ๆ แล้ว SpaceX กลายเป็นระบบประสาทส่วนกลางของทั้งอินเทอร์เน็ต AI และการเดินทางสู่อวกาศ สิ่งที่น่าคิดก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของอารยธรรมมนุษย์ในยุคต่อไป ไม่ได้ถูกดูแลโดยรัฐบาลหรือองค์กรระหว่างประเทศ แต่กลับตกอยู่ในมือของบริษัทเอกชนเพียงแห่งเดียวครับ โอ้โห เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดทบทวนต่อจริงๆค่ะว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของมนุษยชาติจะเป็นอย่างไร ใครสนใจประเด็นนี้ลองไปค้นคว้าและคบคิดต่อด้วยตัวเองกันดูนะคะ